ครับผมวันนี้เราจะขอรีวิวนะฮะเทปเรืองแสงนะครับโกโก้ของทางร้านเรานะครับพอดีมันมีคนถามมาเยอะก็เลยอยากจะอธิบายไปเลยนะฮะคืออันนี้ก่อนอันนี้คือเทปเรืองแสงของร้านอื่นนะครับเอ่ราคาสนนราคาจะค่อนข้างถูกนะฮะก็คือประมาณ80ถึง150เดี๋ยวที่เขาขายกันนะคันนี้เสร็จนี่คือสินค้าของเรานะครับจะเห็นว่าหน้าตามันคล้ายๆเหมือนกันนะครับแต่ในความเป็นจริงคนละเรื่องเลยนะฮะก่อนอื่นคือไม่ได้โจมตีนะแต่แบบเนี่ยจากการใช้งานจริงเลยคือสังเกตนะฮะคือเทปอะความเหนียวของกาวอะมันในการใช้งานจริงอะแทบไม่มีเลยเดี๋ยวผมแกะให้ดูเพราะอันนี้ผมก็เคยลองมาก่อนที่จะนำมาสั่งขายเนี่ยนะฮะนี่ผมแกะมาแล้วนะฮะนี่คือเทปนะฮะนี่คือตัวกาวนะฮะเนี่ยไม่มีเลยเดี๋ยวผมจะลองเทสแปะให้ดูนะครับพอพอแปะเข้าไปปุ๊บใช่ไหมฮะปกติถ้ามันเป็นเทปกาวเนี่ยมันรูดมันควรจะติดแน่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยดึงออกในพริบตาเลย อันนี้คือเราเคยซื้อไปติดตู้ในงานหนึ่งแล้วก็ลอกหลุดอย่างนี้เลยก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับตอนหลังก็เลยหันมาจำหน่ายของตัวนี้แทนนะครับโรงงานก็จะมี QC มีเนี่ย SKU ออกจากโรงงานถูกต้องเรียบร้อยนะครับความแตกต่างมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูต้องกราบขออภัยนะฮะพอดีขาตั้งกล้องไม่อยู่อาจจะนิดนึงขออภัยนะฮะตั้งกล้องหายนะครับโอเคลองแกะมาดูปุ๊บมันต่างกันยังไงนะครับของเราเนี่ยหน้ากว้าง 1.2 เมตรนะครับของเขาก็เห็นว่าเคลมว่า 1.2 เมตรแต่ว่าเนี่ยชัดเจนอ่ะมันแค่เซนเดียวของผม 1.2 เซนนะครับอันนี้เสร็จสุดจุดที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของเทปนะครับอันนี้เป็นมากที่สุดเลยก็คือเทปตัวนี้เนี่ยแค่นิ้วสไลด์ออกจากกันมันก็ออกแล้วอะแต่ส่วนเทปของเราเนี่ยเดี๋ยวนะหาปลายก่อนโอเคของปลายเราจะมีซีลไว้โอเคแบบนี้นะครับแล้วก็เมื่อแกะนำมาใช้งานปุ๊บเนี่ยดูความแน่นก็นะฮะเล็บยาวไปนิดนึงครับเมื่อเราแกะออกปุ๊บนะครับไปถึงตัวเทปปุ๊บนะครับมือเดียวมันก็จะลำบากนิดนึงโอเคเมื่อเราเจอเมื่อเราได้ตัวเทปปุ๊บใช่ไหมครับคราวนี้ในการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวนะครับมันมีซิลล้อมอยู่ลืมไปสักครู่นะครับโอเคเนี่ยนะฮะคือมาจากโรงงานจะต้องมีซิลใสอีกซิลหนึ่งนะฮะคือป้องกันคุณภาพกับป้องกันเทปหลุดไว้ก่อนนะครับโอเคผมก็ลืมว่าทำไมแกะไม่ออกโอเคแล้วเมื่อถึงขั้นใช้งานปุ๊บนะฮะมันก็จะมีขั้วของมันนะครับแบบนี้ดึงแยกออกอิสระส่วนตัวกาวเนี่ยความเหนียวแน่นต้องกราบขออภัยนะฮะต้องสองมือครับเดี๋ยวนะครับโอเคเอาละคือความเหนียวของตัวกาวผมก็คงจะบอกว่าเหนียวแน่นมากก็คงไม่ได้นะฮะแต่ดูจากเนี่ยผมสามารถยกมันขึ้นได้แบบนี้นะครับเหนียวครับเพราะว่าผมใช้เองก็คือติดพื้นที่บ้านด้วยนะฮะแม่กวาดถูทุกวันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรส่วนตัวนี้เนี่ยจะดูนะฮะเนี่ยพอดึงปุ๊บก็ออกจากม้วนเลยรัวๆเลยเนี่ยหมุนเลยซึ่งมันในการใช้งานจริงอะครับคือพอแปะไปปุ๊บอะเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือความบางของมันครับนี่คือพอผมถูใช่ไหมฮะคือมันไม่มีเยื่อข้างล่างเลยครับคือแปะลงไปเนี่ยเห็นไหมฮะบางจนกระทั่งแบบเห็นฟองอากาศอยู่ข้างล่างในขณะที่ถ้าเป็นเทปของเราเดี๋ยวนะครับฟืบส่วนทางกันเนาะโอเคฟืบเนี่ยครับแตกต่างครับของเรานี่ก็มันมีความหนากว่าครับคือเนี่ยมองไม่ฟองอากาศจะเห็นได้น้อยกว่าอีกอันชัดเจนนะครับอีกส่วนหนึ่ง
ก็คือเรื่องความสว่างเดี๋ยวตอนนี้ผมใช้หลอดไฟจี้แสงอยู่นะฮะก็คือแปลว่าตอนนี้เขาเก็บแสงตามสเปคเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาดูกันว่าพอปิดปุ๊บไม่รู้ว่ากล้องวิดีโอมันจะมองแบบสายตาคนชัดหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูเลยนะปึ๊บแต่ถ้าพูดตามตรงก็ถือว่าใกล้เคียงกันเอางี้ดีกว่าถ้าด้านความสว่างเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันนะครับส่วนว่าจะยืดยาวนานกว่าไหมผมเคยเทสแล้วจากอุปกรณ์ที่ติดที่บ้านคือเทปตัวถูกเนี่ยเขาจะหมดแสงเร็วกว่าคือเก็บแสงได้น้อยกว่าว่างั้นเถอะก็คือมันบางอ่ะพูดง่ายๆหน้ากว้างเทปมันก็น้อยกว่าด้วยนะครับโอเคก็เนี่ยครับความแตกต่างเพราะว่าคือลูกค้าถามมาเยอะว่าแบบว่าทำไมร้านเราขายแพงม้วนหนึ่ง200อะไรเงี้ยเราก็แจ้งไปแล้วบอกว่าเราก็เคยจำหน่ายแบบนี้มาแบบเนี้ยมันก็ต้นทุนมันไม่กี่10 บาทหรอกครับแต่ว่าคุณภาพการใช้งานอ่ะมันพึ่งไม่ได้อย่างน้องที่ไปออกรายการทีวีที่เอาสั่งเทปเราไปประกวดเต้นแล้วก็มีปิดไฟอะครับอันนั้นเขาก็เคยใช้อันนี้แล้วก็ตอนซ้อมเนี่ยมันหลุดคือเต้นอยู่เลยปุ๊บมันหลุดพิ้วเลยเขาก็สกอตเทปแปะพอแปะปุ๊บมันออกมาดูไม่ดีเขาก็เลยเปลี่ยนหมดก็มาใช้ตัวนี้นะครับตอนนี้ก็ขายให้โรงละครเวทีแล้วก็โรงหนังระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็เคยใช้ตัวนี้กันมาหมดแล้วครับเพราะว่าพอใช้ปุ๊บแล้วมันเกิดปัญหาก็เลยเปลี่ยนมาซื้อของเราเพราะฉะนั้นตัวนี้เราไม่ได้จะอะไรนะฮะแต่เราจะแค่บอกว่าตัวเนี้ยเราเลือกตัวที่มีคุณภาพมาขายนะครับถ้าแบบนี้เราก็ไม่กล้าเหมือนกันเพราะถ้าลูกค้ามีปัญหามาเราก็เสียเปล่าๆนะครับตอนนี้เราก็เลยจำหน่ายแต่ตัวนี้นะครับก็มีแต่โกโก้เท่านั้นนะฮะตอนนี้ก็มีโปรอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกจะเหลือ220 บาทถ้าซื้อเยอะก็จะตกเหลือประมาณ180 บาทครับผมก็เลยรีวิวความแตกต่างให้ดูไว้นะครับเพราะว่าบางท่านก็สอบถามมาทางช้อปปี้อย่างเงี้ยบอกว่าทำไมขายแพงจังเนี่ยร้านคนอื่นร้านคู่แข่งก็ขายแค่80 บาทเอง90 บาทเองคือคุณภาพเป็นคนละแบบครับแต่ถ้าคุณจะซื้อแบบนี้ไปใช้ด้วยความประหยัดเนี่ยผมเนี่ยดูดิหลุดออกจากตัวเบ้าด้วยซ้ำถ้าจะซื้อแบบนี้ไปใช้เพื่อความประหยัดเนี่ยก็ควรจะต้องมีเทปหรืออะไรแปะทับไปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะไม่งั้นมันหลุดแน่นอนครับผมติดตู้ไว้ก็หลุดหมดครับผมยังไงก็ขอฝากเทปของเราไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ